นะครับผมเดี๋ยวไปดูคนที่กลัวหรือคนเฮ้ยหรือกลัวคนเอ๊ะ เจอกันเลยนะคะ หรือว่าจากการคมเงาฉันออกฉันกลัวกลางคืนมันทำให้เหง